สวัสดีค่ะทุกคนไม่อยากจะเชื่อนะคะว่านี่จะหมดปี2021แล้วอะและปี2022เนี่ยก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเบ็ดเลยคิดว่าคลิปนี้เนี่ยอยากจะทำเป็นคลิปเพื่อขอบคุณปี2021ที่ผ่านมาค่ะที่จริงแล้วตอนแรกเนี่ยก็คิดอยู่นานมากว่าจะขอบคุณอะไรดีแต่พอได้อยู่กับตัวเองเลยได้รู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยก็มีหลายเรื่องมากเลยค่ะที่อยากจะขอบคุณก็เบบอยากจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเบบไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีทุกวันมันทำให้เบบรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทุกวันทุกเวลาขอบคุณพระอาทิตย์ที่ทำให้มันรู้ว่ามันมีขึ้นก็ย่อมมีตกมีพบก็ย่อมมีจากธรรมชาติเนี่ยมันมาพร้อมกับความจริงแล้วก็ความสวยงามเสมอขอบคุณทุกความท้าทายทุกๆอย่างที่เข้ามาตลอดปีนี้ที่มีบางครั้งที่มันหนักแล้วก็มันก็เหนื่อยมากแต่มันทำให้เบบเนี่ยเติบโตขึ้นได้ในทุกๆวันที่จริงมันอาจเป็นเพราะว่าเบบมีครอบครัวที่น่ารักที่สปอร์ตเบบในทุกๆเรื่องทุกคนเนี่ยคอยที่จะรับฟังแล้วก็อยู่เคียงข้างเบบที่สำคัญคืออยู่ในใจของเบบด้วยค่ะมันเลยทำให้เบบเนี่ยมีทุกวันนี้เบบอยากจะขอบคุณเบบเองค่ะมันอาจจะฟังดูแปลกๆนะคะแต่ว่าเพราะว่าเบบเนี่ยมีเบบเองมันเลยทำให้รู้ว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะว่าตัวของเบบเองเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้หยุดนิ่งที่จะพัฒนาตัวเองเบบเธอเก่งมากแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่ดูคลิปนี้ของเบบที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็พอถึงตอนนี้เนี่ยมันเป็นพลังเล็กๆที่ส่งมาถึงเบบทุกคนเนี่ยเป็น good supporter ที่สุดยอดมากๆเลยค่ะพอถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วตอนนี้เราควรจะขอบคุณอะไรจริงๆที่จริงแล้วเนี่ยถ้าทุกคนได้ลองเริ่มจากขอบคุณตัวเองที่ทำให้เราเองเนี่ยมีเราในวันนี้มีเราในตอนนี้ทุกคนเนี่ยได้ฝ่าฟันสิ่งต่างๆมากมายเราก็มาอยู่ตรงนี้มาฟังคลิปของเบบในคลิปนี้ในนาทีนี้ในวินาทีนี้ขอบคุณชีวิตขอบคุณทุกโมเมนต์ต่างๆเพราะว่าทุกโมเมนต์มันคือของขวัญที่ชีวิตเนี่ยมอบให้กับทุกคนซึ่งทุกโมเมนต์เนี่ยมันจะมีอยู่แล้วก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลามันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะมองเห็นมันหรือเปล่าเบบเชื่อมากๆว่าความสุขที่จะเกิดขึ้นนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามีความสุขจึงขอบคุณแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเรารู้จักขอบคุณชีวิตต่างหากเราถึงมีความสุขเพราะบางครั้งความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดจากการขอบคุณก็ได้นะคะสวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนขอให้ทุกคนเนี่ยมีปี2022ที่ดีไม่ว่าจะคิดอะไรหรือทำอะไรเนี่ยก็สมหวังทุกอย่างสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบบขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะและพบกันใหม่ค่ะ Happy New Year นะคะบ๊ายบาย